สวัสดีครับผมนัดปั่นไปแดกไปครับวันนี้นะครับผมจะมา modify การป้องกันลมนะป้องกันลมป้องกันเสียงนี่คือกล้อง Sony RX 100 IV นะครับก็เป็นกล้องที่ผมใช้ถ่ายงานประจำข้อดีของมันก็คืออย่างที่เห็นตัวเล็กพกพาไปไหนสะดวกผมจะใช้ตัวนี้พกพาใส่กระเป๋านะแล้วก็ไปถึงก็หยิบขึ้นมาถ่ายใส่กับไม้นะครับแล้วก็เดินถ่ายตามตลาดหรือถ่ายคลิปเวลากินอาหารนะครับก็ใช้ตัวนี้นั่นแหละนะข้อดีอีกอย่างของมันก็คือวิดีโอของมันสวยมากถ่ายกลางคืนก็สว่างนะครับแล้วแม่งถ่าย 4K ได้ด้วยอ่ะเจ๋งอ่ะใช่ว่ากล้องที่ถ่ายงานดีๆจะต้องเป็น DSLR หรือเป็น mirrorless นะกล้อง compact ก็ใช้ดีหรือกล้องมือถือยังใช้ดีเลยกล้องที่ใช้ถ่ายเนี่ย Sony Xperia Z1 ก็ผมก็ใช้เวลาถ่ายกินข้าวประจำเลยแต่ไอ้กล้องตัวเนี้ยมันมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวคือมันรับเสียงทุกทิศทางแล้วมันรับดีเกินด้วยถึงบอกว่ากดตัดเสียงรบกวนแล้วแต่มันก็เวลามีเสียงรถหรือเสียงเรือเสียงลมมันก็ดังฟุบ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 เสียงลมอ่ะหรือเวลาผมไปอัดตามร้านอาหารที่เสียงคนจอแจมันก็จะแบบว่าดังจนน่ารำคาญเหมือนกันผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะมันเสียบไมค์นอกไม่ได้ผมเคยลองใช้แบบซื้อไมค์แต่ไมค์ไม่ค่อยแพงซื้อมาประมาณ400เป็นไมค์เสียบกับโทรศัพท์มือถือแต่ผมก็ไม่ค่อยสะดวกเหมือนกันคือมันต้องมาตัดต่อ2รอบตัดต่อภาพกับตัดต่อเสียงและเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่เสียงดีอะไรมากมายนะไอเสียงแบบว่าไมค์เน็บตรงเนี้ยหรือผมใช้ของถูกก็ไม่รู้เพราะว่าไอไมค์เน็บบ้าเนี่ยแม่งเห็นเป็นไมค์อ่ะไมค์เฉยๆอ่ะเสียบกับมือถือแม่งตัวละ 2-3 พันแม่งไม่ใช่ถูกนะแม่งแพงนะผมก็ไม่รู้จะเอายังไงกับเสียงดีผมเลยไปซื้อกล้องตัวนี้มานะนี่คือ Panasonic G7 ก็ซื้อมือหนึ่งเลยเพราะผมบอกว่าดูกล้องมือสองไม่เป็นนี่ผมก็ซื้อไมค์มาเสียบติดด้วยเห็นไมค์เงี้ยไมค์โง่ๆเงี้ยตัว 2,000 ไอ้เหี้ยแม่งอุปกรณ์แม่งแพงเหลือเกินแต่ไอตัวเนี้ยปัญหาของมันก็คือแม่งใหญ่พกพาลำบากผมไม่ชอบแบบห้อยคอแบบนักท่องเที่ยวผมแบบว่าชอบถีบจักรยานไงผมชอบแบบว่าพกใส่กระเป๋าแล้วขี่ไปเลยหรือเวลาผมแบบว่าไปไหนผมไม่มีรถส่วนตัวผมจะนั่งรถเมล์หรืออะไรเงี้ยตัวใหญ่ๆมันเทอะทะแต่ตัวนี้ก็ตัวเล็กนะเมื่อเทียบกับพวก mirrorless หรือ DSLR ตัวอื่นตัวนี้ก็เหมือนตัวนี้คือทำได้เหมือนกันหมดคือหน้าจอฟลิปได้เนี่ยหน้าจอก็ฟลิปได้เหมือนกันหมุนได้นะก็สะดวกแล้วก็ข้อดีของไอ้ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถต่อไมค์ได้เปลี่ยนเลนส์ได้เพราะมันเป็น mirrorless นะแต่ผมก็ไม่เปลี่ยนเพราะไม่มีตังค์เปลี่ยนแล้วตั้งแต่ทำ YouTube มานี่ยังไม่เคยได้ตังค์สักบาทเลยก็คือทำด้วยใจรักทั้งหมดควักเองหมดกล้องเกิ้งอะไรควักเองหมดไปเยอะอะค่ากล้องนี่ยังไม่รวมกล้องตัวนี้ที่ถ่ายนะ Action Camera อีกก็หมดไปเยอะและไอตัวเนี้ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือแกนกันสั่นมันแบบว่าไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่กล้องบางตัวเนี่ยมึนหัวมากเวลาเดินเร็วๆเนี่ยแต่ตัวนี้ก็ไม่ถึงกับมึนแต่ต้องเดินช้าๆค่อยๆรีวิวแต่อย่างที่บอกมันมีไมค์ก็แค่นั้นเองผมก็เลยแม่งแบบว่าไม่ได้ดั่งใจว่ะแม่งจะไปซื้อรุ่นที่สูงกว่าอย่าง G85 อะไรอย่างเงี้ยแม่งราคาโดดไป 4-5 หมื่นซื้อไม่ไหวว่ะผมดันเป็นคนตัดสินใจไม่ค่อยเด็ดขาดไงตอนแรกจะเอาไอ้นี่เว้ย Handycam ไปถามรุ่นน้องคนนึงบอกเขาไม่เล่นกันหรอก Handycam ไปถามเพื่อนอีกคนนึงเพื่อนผมมันบอกว่ามึงอะโต้นอ้วนใส่แว่นอย่างเงี้ยเวลาถือ Handycam เนี่ยแม่งเหมือนโรคจิตว่ะผมอะชิบหายผมก็เลยมาเล่น mirrorless ก็ได้แต่ความจริงผมอยากได้ Handycam เพราะมันถูกหลักมากกว่าถูกต้องกับการใช้งานนะ
มันน่าจะจบแบบว่าแทนที่ซื้อตัวนี้ 20,000 กว่าถ้าซื้อแฮนดี้แคมแม่งแบบว่าก็ราคา 24,000 ถึง 30,000 ก็ผมว่าแม่งน่าจะจบกว่าตัวเนี้ยเพราะว่าแฮนดี้แคมมันมีกันสั่นในตัวอยู่แล้วในเมื่อกล้องตัวเนี้ยมันไม่มีกันสั่นผมก็ตอนแรกผมก็คิดไปซื้อเลนส์ใหม่ดีกว่านะเลนส์แบบที่มีกันสั่นกันฝุ่นอะไรเงี้ยก็เลนส์ของพนาที่เป็นมิเรอร์เลสแม่งแพงไอสัตว์ตัวเป็นหมื่นตัวไม่ใช่เป็นหมื่นนะ2-3 หมื่นไอเหี้ยแพงกว่ากล้องอีกผมก็เลยช่างแม่งนะผมก็เลยต้องแก้ปัญหาเรื่องเสียงไอกล้องตัวเนี้ยให้ได้เพราะว่าคอนเทนต์ของผมมันเป็นประเภทเที่ยวกับแดกใช่ไหมผมก็ต้องไม่พ้นแบบว่าเดินทางไปแดกเดินทางไปกินข้าวหรือถ่ายทำในตลาดอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยหาวิธีการไว้ให้มันแบบว่าให้มันป้องกันเสียงแทรกเสียงซ้อนเนี่ยผมก็ต้องมาอะแดปเอาผมก็ต้องไปซื้อเนี่ยผ้าอย่างเงี้ยนะก็เมตรละ70 บาทซื้อที่พาหุรัตแล้วก็เอามาติดกับไอ้นี่เดี๋ยวแกะให้ดูซื้อที่ร้านเครื่องเขียนเขาเรียกว่าตีนตุ๊กแกนะคุณก็เอาเนี่ยผมไม่ต้องเอากรรไกรตัดให้คุณดูเพราะว่าอันนี้มันไม่ยากอะไรเนี่ยตีนตุ๊กแกตรงนี้คือมันคือช่องรับเสียงเห็นไหมตรงนี้คือช่องรับเสียงของกล้องมันจะอยู่ตรงแฟลชเลยก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรป้องกันมันก็ดังมีลมมามันก็ดังฟุบๆหรือเสียงรบกวนมันก็จะจอแจมเข้าไปง่ายคุณก็เอาเนี่ยมันมีตีนตุ๊กแกตัวผู้กับตัวเมียคุณจะเอาตัวผู้หรือตัวเมียก็ได้มาติดตรงนี้แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเทปกาว2 ฝั่งคุณก็แกะกาวฝั่งหนึ่งมาแล้วคุณก็เอาไอ้ขนเนี่ยขนมัฟขนแมวขนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นขนเนี่ยมาแปะแค่เนี้ยก็ได้แล้วเอาละครับผมจะมาลองทดสอบอย่างแรกกันก็คือผมจะเปิดจอกับพัดลมเบอร์ 3นะแล้วก็มาฟังเสียงกันว่าระหว่างติดมัฟกับไม่ติดมัฟมันแตกต่างกันยังไงเทส1 2 3 4 5 9 10เทส1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตอนนี้ผมก็อยู่บนสะพานปิ่นเกล้านะครับก็ตอนนี้ไม่ได้ติดมัฟนะก็ฟังเอาเองก็จะมีทั้งเสียงลมและก็เสียงรถนะลองฟังดูว่าเสียงมันรบกวนแค่ไหนและตอนนี้ผมก็ติดมัฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะผมก็จะทำแบบเมื่อกี้เดินไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้มันก็จะมีเสียงทั้งเสียงรถเสียงลมมาจากแม่น้ำเราให้ท่านลองเปรียบเทียบเองว่ามันแตกต่างกันไหมผมก็ว่ามันกันได้พอสมควรนะไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ดีขึ้นเยอะก็ไม่ต้องไปซื้อไมค์อะไรมาต่อให้วุ่นวายแล้วแค่เนี้ยไอ้นี่กับไอ้นี่ลงทุนประมาณ90 บาทจบนะไอ้ไมค์อันเนี้ย 2,000 อันเนี้ย90 บาทลุงนี่ทำอย่างนี้แต่แรกไม่ต้องไปซื้อไอ้กล้องตัวนี้ด้วยแต่ไม่เป็นไรกล้องตัวนี้มันก็โอเคนะเอาไว้ถ่ายงานได้นะหวังว่าคงเป็นวิทยาทานกันไม่มากก็น้อยก็ยังไงถ้าถูกใจก็กด Subscribe ด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ